คุณรู้ไหมครับในบรรดาปาร์ตี้ทั้งหมดบนโลกมีปาร์ตี้หนึ่งที่คนยุคกลางกลัวจนขนลุกทั้งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยสักครั้งอะไรคะเนี่ยปาร์ตี้ผีปาร์ตี้ซอมบี้หรือปาร์ตี้ที่คนต้องบินมาด้วยไม้กวาด ถูกเลยครับนี่แหละงานเลี้ยงพิธีปีศาจหรือ Witches Sabbath ที่เราเห็นในหนังกันจนชินทั้งที่จริงๆแล้วมันคือชุดข้อมูลที่ถูกประกอบสร้างขึ้นมาอย่างเป็นระบบเลยนะครับ เดี๋ยวนะแต่ประวัติศาสตร์บอกว่ามีคนถูกลงโทษจำนวนมากจากข้อหานี้นี่คะ ใช่ครับนั่นแหละความน่ากลัวปาร์ตี้ที่ไม่เคยมีอยู่จริงแต่ส่งผลให้ผู้คนล้มตายจำนวนมากในประวัติศาสตร์ งั้นเริ่มที่คำว่าซาบัตก่อนเลยทำไมมันฟังดูคล้ายคำยิวมากเพราะมันมาจากคำว่าชาบัตจริงๆครับวันศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิวแต่ถูกดึงมาใช้เพื่อสร้างศัตรูร่วมในยุคกลางคนยุคนั้นรังเกียจชาวยิวและพวกนอกรีดอยู่แล้วก็เลยจับภาพทั้งหมดมาเชื่อมโยงเข้ากับคำว่าแม่มดๆงั้นหมวกปลาแหลมของแม่มดจริงๆก็มาจากหมวกยูเดนฮูดที่กฎหมายบังคับให้ชาวยิวสวมถูกต้องเลยครับเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกตีความด้วยอคติแล้วถูกนำมาแปะลงบนภาพลักษณ์ของแม่มดเพื่อให้สังคมรู้สึกกลัวทันทีที่เห็นแบบนี้ภาพแม่มดที่เราเห็นกันก็เป็นผลผลิตของการสร้างอคติในยุคนั้นใช่ครับแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ลุกลามหนักจริงๆคือหนังสือสำคัญเล่มหนึ่งชื่อว่า Males Maleficarum หรือค้อนล่าแม่มดชื่อดูแข็งมากค่ะเล่มนี้มีผลยังไงมันถูกเขียนขึ้นในปี 1487 และถูกใช้เป็นเสมือนคู่มือสอบสวนทั่วยุโรป โดยประกาศว่าคดีแม่มดเป็น crimen exceptum หรืออาชญากรรมยกเว้น แบบนี้หมายความว่าอะไรคะ หมายถึงกระบวนการปกติหลายอย่างไม่ถูกนำมาใช้ เช่น ใช้หลักฐานเพียงเล็กน้อยก็พอ ใช้กระบวนการสอบสวนที่รุนแรงได้ และถ้าคุณแสดงความสงสัยว่าแม่มดไม่มีจริง คุณอาจถูกมองว่าเป็นพวกนอกรีดทันที โอ้โห แบบนี้ใครจะกล้าพูดอะไรล่ะคะ นั่นแหละครับทำไมผู้ต้องหาที่อยู่ต่างเมืองต่างประเทศ ถึงให้การเหมือนกันเป๊ะ ทั้งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน เพราะพวกเขาถูกสอบสวนด้วยคำถามชุดเดียวกัน จากหนังสือเล่มเดียวกัน เหมือนถูกบังคับให้พูดตามสคริปต์ว่างั้นเถอะ ใช่เลยครับ แล้วในปาร์ตี้ปีศาจตามที่ถูกบันทึกไว้เขาว่ามีอะไรบ้าง ฉากแรกคือการเดินทางครับ แม่มดต้องบินไปงานด้วยไม้กวาด และก่อนบินต้องทาสารผสมแบบหนึ่งลงบนผิวหนัง สรุปบินได้จริงไหมคะ ไม่ครับ ผลมาจากพืชมีพิษบางชนิด เช่น เบลลาโดนากับเฮนเบน ซึ่งเมื่อสัมผัสผิวหนังในบางตำแหน่ง จะทำให้เกิดอาการมึนงง เห็นภาพหลอน แล้วรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังลอยอยู่ อ๋อ ฟังแล้วเป็นอาการจากพิษมากกว่าเวทมนต์นะคะ ฉากที่ 2 คือพิธีแสดงความภักดี ซึ่งเอกสารโบราณอธิบายว่าเป็นพิธีที่มีลักษณะหยาบคาย ดูหมิ่นศาสนา และถูกใช้เพื่อทำให้ผู้ถูกกล่าวหา ดูเป็นคนนอกของสังคมอย่างเต็มรูปแบบ ฟังดูเหมือนถูกทำให้ด้อยค่าอย่างตั้งใจ มากกว่าจะเป็นพิธีจริงๆ ใช่ครับ ส่วนฉากที่ 3 คืองานเลี้ยง อาหารหน้าตาดี แต่ในคำบันทึกจะบอกว่าไม่มีรสและไม่มีเกลือ เพราะเกลือคือสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ในความเชื่อยุคนั้น งานของปีศาจจึงต้องไม่มี สัญลักษณ์เยอะมากค่ะ คิดมาแบบเป็นระบบเพื่อสร้างภาพลักษณ์เชิงลบชัดยังไม่หมดครับ คนยุคนั้นเห็นปีศาจจริง ไม่ใช่เพราะมีปีศาจ แต่เพราะอีกหลายอย่างประกอบกัน เช่น 1. พิษจากพืชที่ว่าไปทำให้เกิดภาพลวงตารุนแรง 2. เชื้อรากอดในข้าวไร ซึ่งทำให้ผู้คนเห็นภาพแปลกๆ หรือเกิดอาการคล้ายเมายา 3. อุปทานหมู่ เช่น เด็กจำนวนมากในสวีเดนที่ให้การว่าถูกพาไปที่ลึกลับ ๆ คือภาพทั้งหมดเกิดจากพิษ ความกลัวและบริบทสังคม ไม่ใช่พิธีรีตองจริงใช่ไหมคะ ใช่ครับ รวมกันแล้วมันทำให้เรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง กลายเป็นความจริงในสายตาคนยุคนั้น ฟังแล้วเศร้ามากนะคะ ปาร์ตี้ที่ไม่มีอยู่จริง แต่ทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องสูญเสียชีวิต ใช่ครับ แล้ววิเชษซาบัตคือบทเรียนสำคัญว่าเมื่อความกลัวอยู่เหนือเหตุผล สังคมสามารถสร้างปีศาจขึ้นมาจากคนธรรมดาได้ง่ายเหลือเกิน ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ